เคยสงสัยไหมครับว่าเมืองหลวงที่เล็กที่สุดในโลกนั้นคือเมืองอะไรเมืองนี้นั้นมีชื่อว่ามาเลย์ครับเป็นเมืองหลวงของมัลดิฟอาจจะดูเป็นแค่จุดเล็กๆบนแผนที่แต่ที่นี่กลับอัดแน่นไปด้วยเรื่องราวน่าทึ่งที่คาดไม่ถึงจากมัสยิดโบราณที่แกะสลักจากปะการังสู่นวัตกรรมการสร้างเมืองลอยน้ำและวัฒนธรรมอาหารที่ไม่เหมือนใครคลิปนี้อัปเดตทูบจะพาทุกคนไปค้นพบความพิเศษที่ซ่อนอยู่ในพื้นที่เพียง 8.3 ตารางกิโลเมตรเมืองที่พิสูจน์ให้เห็นว่าบางครั้งสิ่งที่เล็กที่สุดนั้นอาจจะซ่อนความน่าสนใจไว้มากที่สุดก็เป็นได้ไปติดตามได้ในมาเลย์เมืองหลวงจิ๋วซ่อนเรื่องราวมหัศจรรย์ 1. เมืองหลวงที่เล็กที่สุดในโลกมาเลย์มีพื้นที่เพียง 8.3 ตารางกิโลเมตรนับเป็นเมืองหลวงที่มีขนาดเล็กที่สุดในแง่พื้นที่แต่มีประชากรมากถึง 153,900 คนทำให้เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีความหนาแน่นของประชากรสูงที่สุดในโลกการวางผังเมืองมีความเป็นเอกลักษณ์ด้วยถนนแคบๆและอาคารสูงทุกตารางนิ้วถูกใช้อย่างมีประสิทธิภาพทั้งอาคารรัฐบาลธุรกิจตลาดและที่พักอาศัยการขาดแคลนที่ดินทำให้รัฐบาลต้องถมทะเลเพื่อขยายพื้นที่เกาะให้รองรับประชากรที่เพิ่มขึ้นและอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่เติบโตท่ามกลางความท้าทายจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นมัลดิฟได้ริเริ่มโครงการถมทะเลขนาดใหญ่เพื่อขยายพื้นที่อยู่อาศัยและรองรับการเติบโตของประชากรโดยโครงการที่โดดเด่นที่สุดคือการสร้างเกาะฮูลูมาเล่เกาะเทียมขนาด 4 ตารางกิโลเมตรที่ตั้งอยู่ห่างจากเมืองหลวงมาเลย์ไปทางตะวันออกเฉียงเหนือ 8 กิโลเมตรฮูลูมาเล่ถูกออกแบบให้สูงกว่าระดับน้ำทะเล 2 เมตรซึ่งสูงกว่าเกาะมาเลย์เดิมถึง 2 เท่าเพื่อรับมือกับภัยคุกคามจากน้ำท่วมการก่อสร้างนั้นเริ่มขึ้นในปี 1997 และดำเนินการเป็นหลายระยะและปัจจุบันมีประชากรอาศัยอยู่ที่นี่ราว 100,000 คนนอกจากฮูลูมาเล่แล้วมัลดิฟยังได้สร้างเกาะเทียมอื่นๆเช่นทิลาฟูชิซึ่งใช้เป็นพื้นที่ฝังกลบขยะและกุนฮิฟาลูสำหรับการพัฒนาอุตสาหกรรมในช่วง 40 ปีที่ผ่านมาประเทศได้ขยายพื้นที่ดินเพิ่มขึ้นประมาณ 10% หรือ 30 ตารางกิโลเมตรโดยการถมทะเลวิธีการถมทะเลทำโดยใช้เรือติดตั้งท่อดูดทรายเศษปะการังและตะกอนจากพื้นทะเลแล้วขึ้นมาถมในบริเวณที่ต้องการสร้างพื้นที่ใหม่แม้ว่ารัฐบาลจะมองว่าเป็นการปรับตัวรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแต่นักสิ่งแวดล้อมก็แสดงถึงความกังวลต่อผลกระทบต่อระบบนิเวศทางทะเลโดยเฉพาะแนวปะการังและหญ้าทะเลที่ถูกทำลายในกระบวนการนี้ 2. เมืองเหนือน้ำและกำแพงกั้นน้ำมาเลย์เผชิญกับภัยคุกคามจากระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นอันเนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเช่นเดียวกับหลายเกาะทั่วโลกเช่นหมู่เกาะมัลดิฟหรือหมู่เกาะมาแชลมีรายงานว่า8เกาะในมหาสมุทรแปซิฟิกอาจจะหายไปจากสาเหตุนี้สถานการณ์นี้นำไปสู่การแก้ไขปัญหาด้วยนวัตกรรมด้วยการสร้างเมืองให้อยู่เหนือคลื่นมาเลย์อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลเพียง 1.5 เมตรจึงจำเป็นต้องสร้างกำแพงกั้นน้ำทะเลเพื่อป้องกันน้ำท่วมซึ่งประกอบไปด้วยกองหินเทตราพอดและมีการใช้บล็อกคอนกรีตร่วมด้วยแต่ถึงอย่างนั้นอุปสรรคก็คือเกาะมัลดิฟและเกาะกลุ่มเดียวกันแทบทั้งหมดเป็นเกาะปะการังจึงทำให้ต้องนำเข้าวัสดุก่อสร้างทั้งหมดจากอินโดนีเซียแม้แต่น้ำจืดที่ใช้ผสมคอนกรีตก็ยังต้องผลิตจากน้ำทะเลผ่านการกลั่นน้ำสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามและการปรับตัวของชาวมัลดิฟรัฐบาลมัลดิฟและองค์กรระหว่างประเทศได้ร่วมมือกันในโครงการขนาดใหญ่เพื่อปกป้องเมืองมาเลย์รวมไปถึงการสร้างชายหาดเทียมและระบบระบายน้ำที่ทันสมัยเพื่อรับมือกับน้ำทะเลที่อาจจะทะลักเข้ามา 3. มัสยิดเก่าแก่หลายศตวรรษฮูคูรูมิสกี้หรือที่รู้จักกันในชื่อ Old Friday Mosque เป็นมัสยิดที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในเมืองมาเลย์อีกทั้งยังเป็นตัวอย่างที่โดดเด่นของสถาปัตยกรรมแห่งท้องทะเลสร้างขึ้นจากหินปะการังแกะสลักอย่างประณีตโดยเทคนิคการก่อสร้างแบบทางอินกรูฟที่แสดงให้เห็นถึงระดับการพัฒนาด้านการก่อสร้างที่สูงมากในยุคนั้นภายในประดับด้วยงานแกะสลักไม้และงานเขียนลายลักษณ์ที่มีความงดงามและมีคุณค่าทางวัฒนธรรมอย่างยิ่งสร้างขึ้นในปี 1658 ในสมัยของสุลต่านอิบราฮิมอิสกันดาที่ 1นอกจากความสำคัญทางประวัติศาสตร์และสถาปัตยกรรมแล้วมัสยิดแห่งนี้ยังคงเป็นศูนย์กลางสำคัญของการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาของชุมชนในปัจจุบันโดยรอบมัสยิดยังมีสุสานที่มีหลุมฝังศพประดับด้วยหินสลักอย่างวิจิตรแสดงถึงตำแหน่งและเพศของผู้ถูกฝัง
ทำให้ฮูคูรูมิสกี้เป็นทั้งอนุสรณ์สถานทางประวัติศาสตร์และสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่สำคัญของมัลดิฟในปี 2008 ฮูคูรูมิสกี้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกชั่วคราวโดยยูเนสโกเนื่องจากเป็นตัวแทนของความเป็นเลิศทางด้านความคิดสร้างสรรค์และความสำเร็จของชาวมัลดิฟแต่จนถึงปัจจุบันก็ยังไม่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกอย่างเป็นทางการเพราะการที่จะได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกอย่างสมบูรณ์ยังต้องผ่านกระบวนการพิจารณาและการประเมินเพิ่มเติมจากยูเนสโกซึ่งรวมถึงการจัดทำเอกสารรายละเอียดของมัสยิดการอนุรักษ์และการปรับปรุงสถานที่ให้เป็นไปตามมาตรฐานที่ยูเนสโกกำหนด 4. มัสฮูนีหัวใจแห่งวัฒนธรรมอาหารมัลดิฟมัสฮูนีเป็นอาหารเช้าแบบดั้งเดิมที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในวัฒนธรรมของมัลดิฟโดยเฉพาะในเมืองมาเลอาหารจานนี้สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตและภูมิปัญญาของชาวเกาะในการใช้วัตถุดิบท้องถิ่นอย่างชาญฉลาดส่วนประกอบหลักของมัสฮูนีได้แก่ปลาทูน่ามะพร้าวขูดหัวหอมพริกและน้ำมะนาวซึ่งล้วนเป็นผลผลิตที่หาได้ง่ายในท้องถิ่นวิธีการทำที่เรียบง่ายแต่รสชาติกลมกล่อมทำให้มัสฮูนีเป็นอาหารยอดนิยมที่ให้พลังงานและสารอาหารครบถ้วนเหมาะสำหรับการเริ่มต้นวันใหม่ความน่าสนใจของมัสฮูนีไม่ได้อยู่เพียงแค่รสชาติแต่ยังรวมไปถึงประวัติศาสตร์และการปรับตัวตามยุคสมัยในอดีตมัสฮูนีมีเพียง3ส่วนประกอบหลักนอกจากนี้มีการดัดแปลงสูตรในยามที่ขาดแคลนวัตถุดิบเช่นการใช้ผักใบเขียวหรือฟักทองแทนปลาแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นและการปรับตัวของอาหารพื้นเมืองปัจจุบันมัสฮูนีเป็นอาหารท้องถิ่นที่เป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวที่ต้องการสัมผัสวัฒนธรรมอาหารของมัลดิฟช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจท้องถิ่น 5. เมืองที่ไม่มีสุนัขเลี้ยงมาเลเป็นเมืองที่ไม่มีสุนัขเลี้ยงเหตุผลมาจากหลักศาสนาอิสลามที่ถือว่าสุนัขเป็นสัตว์ไม่สะอาดดังนั้นจึงไม่อนุญาตให้เลี้ยงสุนัขในมาเลและความจริงโดยทั่วไปในประเทศมัลดิฟก็ไม่สนับสนุนให้เลี้ยงสุนัขอย่างไรก็ตามแมวกลับเป็นสัตว์เลี้ยงที่พบเห็นได้ทั่วไปและมักจะเห็นเดินไปมาตามท้องถนนในโลกของศาสนาอิสลามสุนัขมีสถานะที่ซับซ้อนและแตกต่างกันไปในแต่ละประเทศมัลดิฟเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของประเทศมุสลิมที่มีข้อจำกัดเข้มงวดเกี่ยวกับสุนัขโดยห้ามนำเข้าและเลี้ยงสุนัขทั่วไปยกเว้นสุนัขนำทางสำหรับผู้พิการทางสายตาที่ต้องได้รับอนุญาตเป็นพิเศษซึ่งเหตุผลหลักมาจากความเชื่อทางศาสนาที่ถือว่าสุนัขนั้นเป็นสัตว์ที่ไม่สะอาดรวมไปถึงข้อจำกัดด้านพื้นที่ของประเทศที่เป็นหมู่เกาะและนโยบายการท่องเที่ยวที่เน้นความหรูหราและความสงบนอกจากมัลดิฟแล้วประเทศมุสลิมอื่นๆเช่นซาอุดิอาระเบียอิหร่านและบรูไนก็มีกฎระเบียบที่เข้มงวดเกี่ยวกับการเลี้ยงสุนัขแม้จะไม่ถึงขั้นห้ามโดยสมบูรณ์อย่างไรก็ตามไม่ใช่ทุกประเทศมุสลิมที่มีข้อจำกัดเกี่ยวกับสุนัขหลายประเทศเช่นอินโดนีเซียมาเลเซียและตุรกีอนุญาตให้เลี้ยงสุนัขได้ตามปกติซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความหลากหลายในการตีความและปฏิบัติตามหลักศาสนาอิสลามในแต่ละสังคม 6. มาเลสีสันแห่งมัลดิฟมาเลเป็นที่รู้จักในฐานะเมืองที่มีสีสันสดใสและมีชีวิตชีวาอาคารบ้านเรือนในมาเลโดดเด่นด้วยสีสันหลากหลายสร้างความประทับใจแรกให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนโดยเฉพาะบริเวณถนนมาจีดีมากูซึ่งเป็นถนนช้อปปิ้งหลักของเมืองเต็มไปด้วยร้านค้าสีสันสดใสเรียงรายสองข้างทางนอกจากนี้เมืองยังมีสถานที่น่าสนใจอื่นๆอีกมากมายเช่นมัสยิดเก่าวันศุกร์ที่สร้างขึ้นในปี 1656 มัสยิดใหญ่วันศุกร์ที่สร้างด้วยหินอ่อนสีขาวพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติมัลดิฟและสวนสุลต่านนอกจากความสวยงามแล้วสีสันของอาคารในเมืองมาเลยังมีประโยชน์ในการสะท้อนแสงแดดและช่วยให้ภายในอาคารเย็นลงซึ่งเหมาะกับสภาพอากาศร้อนชื้นของมัลดิฟและนอกจากนี้สีสันยังสะท้อนถึงวัฒนธรรมที่มีชีวิตชีวาซึ่งปรากฏในหลายสิ่งตั้งแต่เรือโดนี่ที่มีสีสันหลากหลายเช่นสีฟ้าเหลืองเขียวแดงหรือขาวรวมทั้งมีลวดลายประดับเช่นลายเส้นหรือลายดอกไม้ประทับธงที่มีสีสันสดใสไปจนถึงชุดแต่งกายประจำชาติการใช้สีสันสดใสในสถาปัตยกรรมยังช่วยสร้างความรู้สึกสนุกสนานและมีพลังให้กับผู้คนที่เดินไปตามท้องถนนและสร้างความแตกต่างอย่างชัดเจนเมื่อเทียบกับเมืองหลวงอื่นๆที่มักจะเต็มไปด้วยตึกคอนกรีตสีเทา 7. มัลดิฟดินแดนแห่งความงามและกฎระเบียบเคร่งครัดมัลดิฟโดยเฉพาะในเมืองหลวงมาเลซึ่งถือเป็นเมืองปลอดแอลกอฮอล์อย่างแท้จริง
การบริโภคแอลกอฮอล์ถูกห้ามอย่างเด็ดขาดในพื้นที่สาธารณะและเกาะที่มีประชาชนอาศัยอยู่นักท่องเที่ยวไม่สามารถนำเข้าหรือซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้และหากฝ่าฝืนอาจถูกจับกุมหรือเนรเทศออกจากประเทศอย่างไรก็ตามทางการอนุญาตให้รีสอร์ทบนเกาะส่วนตัวสามารถให้บริการเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แก่นักท่องเที่ยวต่างชาติได้ภายใต้ใบอนุญาตพิเศษนี่คือวิธีที่มัลดีฟรักษาอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมและศาสนาของตนในขณะเดียวกันก็เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสประสบการณ์การพักผ่อนขณะเดียวกันการไม่มีแอลกอฮอล์ในเมืองหลวงอย่างมาเลก็ส่งผลให้เกิดวัฒนธรรมการพบปะสังสรรค์แบบใหม่โดยมีร้านกาแฟมากมายที่เปิดจนดึกเสิร์ฟเครื่องดื่มไร้แอลกอฮอล์และขนมท้องถิ่นสร้างบรรยากาศผ่อนคลายที่ผู้คนนั้นสามารถพบปะสังสรรค์และเพลิดเพลินกับการอยู่ร่วมกันได้โดยไม่ต้องพึ่งพาแอลกอฮอล์ 8. ความมุ่งมั่นด้านสิ่งแวดล้อมแม้จะเผชิญความท้าทายจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและแรงกดดันด้านสิ่งแวดล้อมมาเลยังคงมุ่งมั่นในการดำเนินโครงการริเริ่มด้านสิ่งแวดล้อมมีการลงทุนในโครงการพลังงานแสงอาทิตย์และมีความตระหนักที่เพิ่มขึ้นในหมู่ประชาชนเกี่ยวกับความสำคัญของการใช้ชีวิตอย่างยั่งยืนมีความพยายามในการลดการปล่อยคาร์บอนและส่งเสริมแนวปฏิบัติที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมโครงการริเริ่มต่างๆเช่นการห้ามใช้พลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศและการสร้างความตระหนักเกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมได้กลายเป็นเรื่องสำคัญมากขึ้นอย่างต่อเนื่องความมุ่งมั่นของมาเลในด้านความยั่งยืนสะท้อนให้เห็นถึงความทุ่มเทของชาวมัลดิฟในการปกป้องความงามตามธรรมชาติของประเทศถือเป็นแบบอย่างให้กับประเทศเกาะเล็กๆอื่นๆที่เผชิญความท้าทายคล้ายๆกันครับ